สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองกรีนโฮมกันอีกเช่นเคยในคราวที่แล้วนั้นผมได้ทำการวางผังเมืองสร้างสะพานทางเข้าออกของทางหลวงสายหลักของเมืองแล้วก็มีเปลี่ยนธีมพวกยานพาหนะและถนนเป็นแบบสไตล์อเมริกันกันไปแล้วสำหรับในคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสการใส่พวกตึกหรือทำพวกโซนนิ่งย่านต่างๆของเมืองนะครับผมขอเลือกทำสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของเมืองกันก่อนโดยที่ผมวางแผนไว้ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ที่หลักๆแต่ในตอนนี้ผมจะมาทำเฟสแรกกันก่อนโดยส่วนแรกนี้ผมก็อยากให้มันมีความแตกต่างจากสวนทั่วๆไปและพื้นที่ที่ผมได้เลือกนั้นก็จะอยู่ตรงกลางบริเวณทางหลวงสายหลักแต่ตัวสวนนี้จะอยู่เหนือทางหลวงขึ้นไปคือทับซ้อนกันผมตั้งใจให้เป็นแบบนี้เพราะถ้าสังเกตจากมุมสูงของเมืองก็จะพบว่าทางหลวงที่ตัดผ่านใจกลางเมืองนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะพื้นที่จะโดนตัดขาดออกจากกันและเนื่องด้วยเหตุนี้เองผมก็เลยอยากได้ส่วนที่สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่อื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อและที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยที่อยู่ใน Google Earth เนี่ยและจากเว็บที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบคือมันอาจจะผสมกันหลายๆที่แต่ที่แน่ๆคือจะซ้อนทับกันเหมือน Freeway Park และ Olympic Sculpture Park ในซีแอตเทิลแต่ตัวดีไซน์คือจะไม่ได้ไปทางนั้นซะทีเดียวนะครับคือผมก็ต้องนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวเมืองด้วยบางส่วนนะครับผมจะบอกว่าส่วนเนี้ยคืออาจจะออกไปทางพลาซ่าซะมากกว่าแต่ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวอยู่นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเชื่อมต่อไปยังกับสถานีรถไฟหลักของเมืองที่อยู่ถัดจากสวนแห่งนี้ที่ผมจะมีแผนที่จะสร้างในอนาคตอีกด้วยในตอนนี้ผมก็จะเริ่มใส่พื้นหญ้าแล้วก็ตามด้วยพื้นคอนกรีตกันก่อน โดยตัว Asset เนี่ยก็จะมีที่มีชื่อว่า Surface Network ผมจะทำทั้งด้านบนและด้านล่างแล้วก็จะมีการปรับระดับพื้นหญ้าและพื้นคอนกรีตให้สอดคล้องกับพื้นที่แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจะมีความสูงที่ไม่เท่ากันแต่ก็มีจุดที่เป็นลานใหญ่ๆอันนั้นคือจะมีพื้นที่ระดับที่เท่ากันโดยจะมีบันไดเป็นตัวเชื่อมพื้นที่กับส่วนนั้นด้วย ถัดมาผมก็จะมาวางตัวอาคารสถานีรถไฟของเมืองกันก่อน โดยจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของลานคอนกรีตเชื่อมต่อกับสวนแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้ลดความสว่างลงมาประมาณหนึ่ง แล้วก็กลับมาดูในส่วนที่เป็นลานด้านหน้าของอาคารกันอีกรอบ ผมก็หาเน็ตเวิร์กที่เป็นผนังมาไว้ปิดจุดตรงบริเวณพื้นที่ด้านล่างที่ผมไม่อยากให้เห็น โดยใช้ retaining wall pack 1ของ CLUTCH นะครับ และผมก็จะเพิ่มรายละเอียดที่อยู่ใต้ส่วนนี้โดยใส่คานเข้าไปก็จะเป็นของ NKC นะครับแล้วก็จุดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันก็จะใช้ Tunnel Entrance ของ Lonix 69ทำการ Convert Object ให้อยู่ในรูปแบบของ Procedural Object แล้วก็นำมาปรับแต่งประยุกต์กับใช้ส่วนแห่งนี้ด้วยเช่นกัน มาต่อกันที่ตรงจุดนี้คือผมก็จะทำเป็นทางเดินที่สามารถเชื่อมไปยังพื้นที่ที่อยู่อีกระดับหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าพื้นที่ที่จะมีความไม่เท่ากันนะครับคือโดยคอนเซปต์ของส่วนนี้คือผมได้ออกแบบทางเดินต่างๆที่สามารถใช้งานได้ทุกคนทุกช่วงวัยรวมไปถึงบันไดเลื่อนลิฟต์ตามจุดต่างๆและทางลาดที่คนทุกพลภาคที่สามารถเข้าถึงและเยี่ยมชมสวนสาธารณะแห่งนี้ได้นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ชมโปรเซสการสร้างสวนสาธารณะแห่งนี้บางส่วนแบบ Speed Build นะครับ
สำหรับสวนแห่งนี้ผมก็ได้ทำทางเชื่อมไว้ต่อไว้หลายเส้นทางโดยที่เราเห็นกันในขณะนี้คือเป็นทางที่ผมกำลังจะทำและมีการเชื่อมไปยังอุโมงค์ของถนนที่เป็นวงแหวนชั้นในของเมืองในอนาคตโดยเซตถนนก็จะเป็น Big Urban Road Collection อีกเช่นเคยนะครับถัดไปเราก็จะเริ่มมาตกแต่งสวนกันนะครับต้นไม้ที่ผมเลือกใช้ก็จะยังคงเป็นคนทำ3ท่านอีกเช่นเคยคือมิสเตอร์ไมสันพีโดโมและเกรย์เฟรมนะครับการวางต้นไม้ในพื้นที่ที่มันยกระดับแบบนี้เนื่องจากแอสเซทที่เป็นต้นไม้ถ้าเป็นการวางแบบปกติจะเป็นไปตามระดับพื้นดินผมเลยก็ต้องใช้มอดที่มีชื่อว่า Tree and Vehicle Props และ Tree and Vehicle Prop Patch ควบคู่กันเพื่อวางต้นไม้ในรูปแบบ prop ปกติและเวลาเราจะวางต้นไม้เนี่ยจะต้องเข้าไปที่เมนู prop ของต้นไม้ใน mod file it นะครับจึงจะสามารถวางต้นไม้ในแบบ prop ได้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะวางพร็อพที่เป็นพื้นที่สีเขียวและตกแต่งตามทางเดินต่างๆ โดยจะเป็นของ Landscaping Glass แบบ Non-Conforming ของหลอดกันนี่นะครับพร้อมกับการใส่ม้านั่งแบบคอนกรีตสไตล์โมเดิร์นเข้าไปด้วยนะครับมีการใช้พร็อพที่คล้ายๆกันแต่เป็นแบบบนดินปกติตกแต่งตรงจุดอื่นๆของสวนก็จะเป็นของ Avanja นะครับจุดอื่นๆอย่างกระจกที่ใช้ทำเป็นหลังคาก็จะเป็น Portable Surface Pack ส่วนเสาตอหม้อก็จะมาจากแพ็คฟรีเวย์ของ Grey Frame ครับ ถัดมาตรงจุดนี้ผมก็จะทำเป็นทางขึ้นลงที่คล้ายๆเหมือนกับขั้นบันไดที่เป็นสเต็ปแบบนี้แล้วก็จะมีต้นไม้แซมๆอยู่ตรงกลางด้วยนะครับจริงๆจุดนี้ผมคิดว่าอาจจะทำเป็นจุดหยุดรถบัสโดยสารและแท็กซี่ในอนาคตนะครับ มาตรงส่วนที่เหลือกันบ้างนะครับคือจุดนี้ผมก็จะทำเป็นอาคารหนึ่งขึ้นมาจะเป็นแบบอาคารหอประชุมคอนเวนชั่นโดยแอสเซทที่ใช้ก็จะเป็น Wonder Park แล้วก็ทำการ Convert เป็น Object แบบ PO แบบในวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ
หลังจากนั้นผมก็จะกันพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ทำเป็นพื้นที่สีเขียวแบบเต็มๆบ้าง โดยผมจะวางผ่านทางเดินในส่วนของ DLC Park Life ไปนะครับ แล้วก็จะเก็บตกในส่วนที่เหลือกันต่ออีกให้เสร็จนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบไฟส่องสว่างในสวนนะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งตามจุดต่างๆ มีทั้งแบบสปอตไลท์แบบสตรีทไลท์โดยผมจะเลือกใช้หลอดไฟเป็นแบบนิวทรัลนะครับ ติดตั้งให้แบบครอบคลุมและทั่วถึง และที่ขาดไม่ได้เลยคือการวางทางเดินในสวนนะครับ คือผมก็ต้องบอกก่อนที่วางแผ่นคอนกรีตที่ผ่านมามันคือเป็นแค่ของตกแต่งเฉยๆนะครับ มันใช้งานจริงไม่ได้ แต่ถ้าจะให้มีการเดินในสวนกันจริงๆ คือก็ต้องใช้ Invisible Path นะครับ โดยผมจะเลือกใส่เฉพาะในจุดที่จำเป็นจริงๆ เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน โดยรวมแล้วเนี่ยตัวส่วนเนี้ยผมอาจจะดีไซน์อาจจะไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ คือจะบอกก่อนเลยว่ามีการลองผิดลองถูกอยู่หลายรอบ และอีกอย่างหนึ่งคือมีข้อจำกัดของตัวเกมนะครับ คือผลลัพธ์ออกเลยเป็นแบบที่เห็นเลย อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ หรืออะไรต่างๆนานา ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดกันในภายหลังนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ คือถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ